สวัสดีค่ะงานโภชนาการโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนขอแนะนำวิธีการผลิตอาหารทางสายสูตรปั่นผสมเริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะโถปั่นอาหารเครื่องชั่งดิจิตอลหรือเครื่องชั่งสปริงเขียงมีดหม้อชามทัพพีช้อนตวงกรวยเหยือกตวงที่มีขีดบอกปริมาตรชัดเจนกระชอนสำหรับกรองต้องตาถี่ถุงบรรจุอาหารที่มีตัวเลขบอกปริมาตรชัดเจนต่อไปมาดูวัตถุดิบที่ใช้ทำอาหารปั่นผสมกันนะคะกล้วยน้ำว้าหรือผลไม้อื่นๆหั่นเป็นชิ้นเล็กฟักทองหรือผักใบเขียวหั่นเป็นชิ้นบางเพื่อให้สุกง่ายอกไก่บดหรือหมูบดไม่ติดมันหรือเนื้อปลาไม่ติดหนังไข่ขาวหรือไข่ไก่ทั้งฟองเบอร์ 2น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลฟรุกโตสสำหรับคนไข้โรคเบาหวานมอลโทเด็กสตินมีลักษณะเป็นผงสีขาวไม่มีรสชาติใช้เพื่อลดปริมาณน้ำตาลน้ำมันพืชเช่นน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันมะกอกเกลือป่นไอโอดีนจากนั้นล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่โดยเน้นที่บริเวณฝ่ามือหลังมือหลังหัวแม่มือซอกนิ้วปลายนิ้วและรอบข้อมือเช็ดมือให้แห้งสวมถุงมือหรือใช้อุปกรณ์จับอาหารไม่ควรใช้มือสัมผัสอาหารโดยตรงต้มภาชนะในน้ำเดือดเป็นเวลา15นาทีนำวัตถุดิบที่เตรียมไว้ชั่งน้ำหนักดิบตามสูตรที่นักโภชนาการกำหนดหน่วยเป็นกรัมกดปุ่มหักลบน้ำหนักภาชนะที่เครื่องชั่งดิจิตอลทุกครั้งที่ชั่งอาหารแต่ละชนิดถ้าใช้เครื่องชั่งสปริงต้องบวกน้ำหนักภาชนะเข้าไปด้วยนะคะหากใช้วิธีต้มให้ชั่งวัตถุดิบทุกอย่างรวมกันแต่ใส่มอลโทเด็กสตรินน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลฟรุกโตสเป็นลำดับสุดท้ายหลังจากที่อาหารทั้งหมดสุกแล้วถ้าใช้วิธีนึ่งให้ชั่งมอลโทเด็กสตรินน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลฟรุกโตสรวมกับวัตถุดิบอื่นๆได้เลยค่ะตวงเกลือตามสูตรด้วยช้อนตวงขนาด1/4 ช้อนชาหรือครึ่งช้อนชาเติมน้ำต้มสุกเล็กน้อยเพื่อให้น้ำตาลละลายค่อยๆคนอาหารให้เป็นเนื้อเดียวกันปิดฝาภาชนะก่อนนำไปนึ่งโดยใช้อุณหภูมิ120องศาเซลเซียสนาน45นาทีหรือต้มในน้ำเดือดจนกว่าอาหารจะสุกทั้งหมดเมื่อนึ่งอาหารครบตามเวลาแล้วให้นำออกมาพักไว้อุณหภูมิอาหารควรมากกว่า75องศาเซลเซียสก่อนจะนำอาหารไปปั่นต้องล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ตักอาหารใส่เครื่องปั่นทีละครึ่งเพื่อให้ปั่นอาหารได้ละเอียดมากขึ้นไม่ควรมีอาหารเหลืออยู่ที่ภาชนะสามารถเติมน้ำต้มสุกได้เล็กน้อยโดยระวังไม่ให้ปริมาตรรวมเกินกำหนดปิดฝากดปุ่มปั่นโดยเริ่มจากความเร็วต่ำสุดให้อาหารพอเข้ากันค่อยๆเพิ่มความเร็วสูงเพื่อให้อาหารละเอียดเนียนเป็นเนื้อเดียวกันกดปุ่มปิดเทอาหารที่ปั่นเสร็จแล้วกรองด้วยกระชอนตาถี่ทุกครั้งหากมีกากอาหารเหลืออยู่ที่กระชอนเกิน1ช้อนโต๊ะให้นำไปปั่นซ้ำอีก1รอบเทน้ำต้มสุกใส่ในโถปั่นไม่ควรมีอาหารเหลือค้างอยู่ในโถปั่นเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับอาหารครบถ้วน
เมื่อได้ปริมาตรครบตามต้องการแล้วกดปุ่มหักลบน้ำหนักถุงเปล่ากรอกอาหารใส่ถุงตามปริมาตรที่แพทย์สั่ง1 มื้อสามารถเผื่อน้ำหนักได้ไม่เกิน10 กรัมต่อ1 ถุงเมื่อชั่งน้ำหนักได้ครบตามต้องการแล้วปิดฝาให้สนิทกรอกอาหารถุงต่อไปตามปริมาตรที่กำหนดหากชั่งน้ำหนักอาหารแล้วยังไม่ถึงตามปริมาณที่ต้องการให้เติมน้ำต้มสุกจนครบปิดฝาให้สนิททำแบบนี้ต่อไปจนครบตามจำนวนมื้อที่แพทย์กำหนดนำอาหารแช่ในตู้เย็นอุณหภูมิ 0-4 องศาเซลเซียสควรบริโภคให้หมดภายใน 24 ชั่วโมงขั้นตอนอุ่นอาหารหลังนำอาหารออกจากตู้เย็น 1. เทน้ำร้อนใส่กะละมังสแตนเลส 2. นำถุงอาหารแช่ในน้ำร้อนประมาณ 5 นาทีจากนั้นนำถุงอาหารมาเขย่าเพื่อให้ความร้อนทั่วถึง 3. นำถุงอาหารแช่น้ำร้อนต่ออีก 5 นาทีเมื่อครบตามเวลาแล้วตรวจสอบให้อาหารมีลักษณะเหลวก่อนนำไปฟีดให้คนไข้ข้อควรระวังควรผลิตอาหารให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวันไม่ควรนำอาหารทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเกิน2 ชั่วโมงสังเกตสีและกลิ่นของอาหารโดยเฉพาะมื้อสุดท้ายไม่ควรเพิ่มหรือลดวัตถุดิบเองต้องปรึกษานักโภชนาการหรือนักกำหนดอาหารทุกครั้งที่มีการปรับสูตรเพื่อให้ได้พลังงานและสารอาหารครบตามที่แพทย์สั่งหลังจากที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วงานโภชนาการโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนหวังว่าทุกท่านจะนำเทคนิคในการผลิตอาหารสูตรปั่นผสมไปใช้อย่างถูกวิธีนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ